ของต้นไม้ลำธารนกน้อยหรือว่าสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายนะครับเราในฐานะที่เราส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนต่างจังหวัดหรือเปล่าแต่ว่ามาทำงานอยู่ในเมืองกรุงเนี่ยเราอยากพาทุกคนไปสัมผัสความรู้สึกของธรรมชาติบ้างวันนี้เลยผมเลยขอโจอี้ว่าช่วยร้องเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยนะครับขอเสียงปรบมือให้โจอี้ภูวศิษฐ์ขอบคุณครับพี่ๆเชื่อไหมว่าแบบผมฝันมาตลอดทั้งชีวิตที่จะเห็นภาพแบบนี้เลยนะครับทุกคนคือหนึ่งในความฝันของผมเลยนะผมดีใจมากโอเคครับเพลงนี้ผมไม่แม่นเนื้อเท่าไหร่แต่จะร้องทำให้น้องลำบากนะฮะแต่จะร้องให้สุดฝีมือครับเดี๋ยวผมขอฮาร์ดคนพร้อมให้อภัยโจอี้นะครับโอเคที่ดีนะครับโทรเป็นยังไงนะผมดูขออีกทีนึงนะไม่มาตั้งนานเปลี่ยนไปหน้าใจหาย
ันก็ล้มตายเพราะคนใจร้ายบุกรุกรานอยากจะย้ายป่านี้ไปให้ไกลกว่าดาวอังคารไปปลูกบ้านให้สวยงามให้ไกลจากคนใจฝนมาเลยฮะผมได้นะฝากใครที่คิดว่ามีความมั่นใจในตัวเองปักตะไคร้นิดนึง ผมไปปัก